นิทานเรื่องเจ้าหญิงขอทานจับตัวมันไว้อย่าให้มันหนีไปได้เสียงตะโกนแหลมสูงของหญิงร่างอ้วนดังลั่นตลาดทำให้ผู้คนหันขวับมองตามเสียงด้วยความตกใจท่ามกลางความวุ่นวายนั้นร่างเล็กๆในชุดขาดรุงริ่งกำลังวิ่งฉิวเหมือนลมกรดผมยาวสีดำสนิทปลิวสวายตามแรงลมมานีสาวน้อยวัย15 ปีกำขนมในมือแน่นขณะที่วิ่งหลบหนีผู้คนในตลาดอย่างคล่องแคล่วดวงตาสีน้ำตาลของเธอเป็นประกายซุกซนริมฝีปากยกยิ้มน้อยๆราวกับกำลังสนุกกับเกมไล่ล่าขอโทษค่ะขอทางหน่อยนะคะเธอตะโกนพลางพุ่งตัวลอดใต้รถเข็นผักกระโดดข้ามตะกร้าผลไม้และเบี่ยงตัวหลบผู้คนที่เดินตลาดด้วยความว่องไวเสียงฝีเท้าของคนไล่ล่าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่นั่นยิ่งทำให้มานีรู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นรัวด้วยความเร้าใจนี่คือชีวิตที่เธอคุ้นเคยการวิ่งหนีการเอาตัวรอดและความท้าทายในทุกๆวันทันใดนั้นขณะที่กำลังมองหาทางหนีต่อไปมานีก็ชนเข้ากับใครบางคนอย่างจังร่างของเธอกระเด็นกลิ้งไปตามพื้นขนมปังหลุดจากมือกระเด็นไปไกลโอ๊ยมานีร้องเสียงหลงพลางลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเธอหันไปมองคนที่ชนด้วยความตกใจตรงหน้าเธอคือชายชราในชุดคลุมสีน้ำเงินเข้มดวงตาสีฟ้าใสของเขาจ้องมองมานีอย่างประหลาดใจเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้าคือแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบเสียงตะโกนก็ดังขึ้นอีกครั้งนั่นไงจับมันไว้มานีหันขวับไปมองเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งตรงมาที่เธอหญิงสาวรีบก้มลงคว้าขนมปังและเตรียมวิ่งต่อไปแต่ชายชรากลับจับมือเธอไว้แน่นเดี๋ยวก่อนข้ามีความลับที่เจ้าต้องรู้มันสำคัญสำหรับเจ้ามากมานีลังเลสายตามองสลับไปมาระหว่างชายชราและกลุ่มคนที่กำลังไล่ล่าตามมาหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นความสับสนและความอยากรู้อยากเห็นผุดขึ้นมาในใจเธอต้องตัดสินใจจะหนีต่อไปหรือจะฟังความลับที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหญ่ที่มานีไม่เคยคาดคิดมาก่อนความลับอะไรที่ชายชราต้องบอกและมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอได้อย่างไรมานีตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นเธอกระชากมือของชายชราและวิ่งหนีสุดชีวิตตามหนูมาถ้าคุณตาอยากคุยกับหนูจริงๆเธอตะโกนพลางวิ่งฝ่าฝูงชนชายชราตะลึงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางๆแล้วก็บ่นพึมพำว่าเจ้าเด็กดื้อก่อนจะตามไปอย่างคล่องแคล่วเกินวัยมานีนำทางผ่านกรอกซอกซอยที่เธอรู้จักดีกระโดดข้ามรั้วมุดลอดช่องแคบจนกระทั่งเสียงไล่ล่านั้นเงียบหายไปเธอหยุดหอบที่ลานเล็กๆในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งชายชราก็ตามมาทันพอดีโดยที่เขาไม่ได้หอบเหนื่อยเลยสักนิดเจ้าวิ่งเก่งนี่นะเจ้าเด็กน้อยหนูฝึกมาดีค่ะคุณตาก็ไม่เลวนะคะว่าแต่ความลับอะไรเหรอคะขนาดต้องวิ่งตามหนูมาเนี่ยเจ้ารู้หรือเปล่าว่าทำไมเจ้าถึงมีรอยแผลเป็นรูปดาวที่ข้อมือซ้ายคุณตารู้ได้ยังไงหนูก็แค่เกิดมาพร้อมกับมันก็เท่านั้นเองไม่ใช่นั่นคือตราประทับราชวงศ์เพราะเจ้าก็คือตามหาคนแก่นั่นเขาต้องรู้อะไรบางอย่างแน่แย่แล้วมีคนตามเรามาอีกแล้วไปกันเถอะข้ารู้ที่ซ่อนที่ปลอดภัยจากนั้นพวกเขาก็วิ่งออกจากลานเล็กๆมุ่งหน้าไปยังป่าทึบนอกเมืองระหว่างทางชายชราก็เล่าเรื่องราว
ที่ทำให้มานีต้องตะลึงว่าเธอคือเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของราชวงศ์เก่าแก่ เธอถูกลักพาตัวมาตั้งแต่เด็กส่วนพระบิดาและพระมารดาของเธอนั้นถูกปลงพระชนม์ในคืนที่เธอถูกลักพาตัวมาเธอได้ฟังก็ถึงกับน้ำตาแต่เธอกลั้นเอาไว้เพราะนี่ไม่ใช่เวลามาร้องไห้เขาทั้งสองเดินทางต่อไปจนถึงกระท่อมเล็กๆกลางป่าชายชราพามณีเข้าไปข้างในแล้วบอกว่าที่นี่ปลอดภัยที่สุดที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มฝึกฝนกันเพื่อให้เจ้าพร้อมรับชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้าฝึกฝนชะตากรรมหนูต้องทำอะไรเหรอคะเจ้าต้องกอบกู้บัลลังก์คืนมาและนำสันติสุขมาสู่อาณาจักรของเราไงล่ะและในคืนนั้นมานีนอนไม่หลับภาพของชีวิตใหม่ที่รออยู่ทำให้เธอทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะสู้ไม่ถอยเช้าวันต่อมามานีลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่แปลกใหม่เธอยังคงงุนงงกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อวานตื่นแล้วเหรอเจ้าหญิงน้อยคุณตาคะหนูยังไม่แน่ใจว่าทั้งหมดคือเรื่องจริงหรือเปล่าเจ้าจะเห็นด้วยตาเจ้าเองเร็วๆนี้แต่ตอนนี้เรามีงานต้องทำวันต่อมามานีได้รับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงทั้งการต่อสู้ด้วยดาบการขี่ม้าการอ่านแผนที่และที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และการเมืองของอาณาจักรคุณตาคะทำไมหนูต้องเรียนรู้ทั้งหมดนี้ด้วยคะมานีถามขณะพักเหนื่อยจากการฝึกดาบชายชรานั่งลงข้างๆเธอแล้วก็บอกเธอว่าเพราะเจ้าไม่ใช่แค่เจ้าหญิงธรรมดาเจ้าคือความหวังของประชาชนผู้ที่จะนำความยุติธรรมกลับคืนมาไงล่ะแล้ววันหนึ่งขณะที่มานีกำลังฝึกยิงธนูเสียงม้าก็ควบเข้ามาใกล้ทำให้เธอและชายชราต้องรีบซ่อนตัวข้าได้ยินมาว่ามีคนเห็นชายชราพาเด็กหญิงคนหนึ่งหนีมาทางนี้ต้องเป็นพวกมันแน่ๆพวกเขาเป็นใครเหรอคะคุณตาพวกเขาก็คือทหารของราชาองค์ปัจจุบันไงล่ะเขากลัวว่าเจ้าจะกลับมาเรียกร้องบัลลังก์และเมื่อทหารจากไปชายชราก็หันมาหามานีด้วยสีหน้าจริงจังและบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมเธอต้องเดินทางไปเมืองหลวงมานีรู้สึกหวาดกลัวแต่ตื่นเต้นไม่น้อยแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคพวกเขาออกเดินทางในคืนนั้นมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงระหว่างทางมานีก็ได้พบกับผู้คนมากมายทั้งชาวนาที่ยากจนพ่อค้าที่ถูกเอารัดเอาเปรียบและคนยากไร้ที่ไร้ที่พึ่งเธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมถึงต้องต่อสู้แต่เมื่อใกล้ถึงเมืองหลวงพวกเขาก็ถูกทหารกลุ่มหนึ่งดักซุ่มโจมตีวิ่งหนีไปให้สุดชีวิตเลยข้าจะสกัดพวกมันเอาไว้เองชายชราตะโกนบอกมานีด้วยความเป็นห่วงแต่คุณตาคะรีบไปซะจำไว้ว่าเจ้าคือความหวังของทุกคนหญิงสาวไม่มีทางเลือกเธอวิ่งหนีเข้าไปในเมืองโดยไม่รู้ว่าชายชราจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ดีว่าจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อชายชราเพื่อพ่อแม่ที่จากไปและเพื่อประชาชนทุกคนมานียืนอยู่ในเงามืดของกรอกแคบๆมองดูปราสาทที่สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเธอสูดหายใจเข้าลึกรวบรวมความกล้านึกถึงคำสอนของชายชราและทุกสิ่งที่เธอได้เรียนรู้มาเราต้องทำให้สำเร็จเธอกระซิบกับตัวเอง
ก่อนจะแฝงตัวเข้าไปในปราสาทโดยใช้ทักษะที่เคยเรียนรู้มา เธอเลี่ยงการเผชิญหน้ากับทหารยาม มุ่งหน้าไปยังท้องพระโรงที่ซึ่งราชาองค์ปัจจุบันกำลังประชุมกับที่ปรึกษา เมื่อถึงประตูห้องของท้องพระโรงมานีก็ได้ยินเสียงถกเถียงดังลอดออกมาข้าไม่สนใจว่าประชาชนจะอดอยากแค่ไหนขอแค่ข้ามีทองคำมากพอข้าก็พอใจแล้วมานีรู้สึกโกรธจัดเธอผลักประตูเข้าไปทันทีทุกสายตาจ้องมองมาที่เธอทุกคนไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนถึงได้หาญกล้าพังประตูเข้าไปขณะที่ทุกคนกำลังอ้าปากค้างหญิงสาวก็ได้แสดงตัวว่าเธอเป็นใครข้าคือทายาทที่แท้จริงของบัลลังก์และข้ามาที่นี่เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของข้า เจ้าเด็กน้อยเจ้าเด็กขอทานนี่นาเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันหรือมานีชูข้อมือซ้ายขึ้นเผยให้เห็นรอยแผลเป็นรูปดาวที่เป็นหลักฐานสำคัญของเธอคือเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของราชวงศ์เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วท้องพระโรงบรรดาขุนนางและที่ปรึกษาต่างพากันมองดูรอยแผลเป็นด้วยความตกตะลึงราชาองค์ปัจจุบันตะโกนออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวจับตัวมันไว้ทหารหลายคนพุ่งเข้ามาหามานีแต่เธอใช้ทักษะการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีหลบหลีกและต่อกรกับพวกเขาอย่างคล่องแคล่วขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปประชาชนที่ได้ยินเสียงอื้ออึงจากปราสาทต่างพากันมามุงดูข่าวการปรากฏตัวของเจ้าหญิงน้อยที่หายสาบสูญไปแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในที่สุดมานีก็มายืนอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นตรงหน้าพระราชาองค์ปัจจุบันดาบในมือของเธอจ่ออยู่ที่ลำคอของเขาเรียบร้อยมันจบแล้วยอมแพ้เสียเถอะแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าราชาสุดตัวลงคุกเข่ายอมจำนนท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของประชาชนที่แห่กันเข้ามาในปราสาทเจ้าหญิงมานียืนอยู่บนระเบียงมองดูฝูงชนเบื้องล่างที่โห่ร้องต้อนรับการกลับมาของเธอรู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกันประชาชนทุกท่านข้าสัญญาว่าจะเป็นผู้ปกครองที่ยุติธรรมและเมตตาข้าจะทำให้อาณาจักรนี้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งเสียงปรบมือดังกึกก้องมานีมองไปรอบๆและเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยซึ่งก็คือชายชรายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนเขายิ้มให้เธอด้วยความภาคภูมิใจ